2 ข้างนี้ก่อนเพื่อใช้ในการแขวนนะครับของมันแขวนก็ใช้หัวแรงในการเจาะนะครับการตวงน้ำในขวดน้ำของนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะเลือกอะไรมาตวงที่มันเหมาะสมและนักเรียนคิดว่านักเรียนจะตวงในปริมาตรเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องตวงก่อนเรื่องตวงมาตรฐานที่เราเรียนไปแล้วมีอยู่กี่ชนิดนะมีอะไรบ้างไหนลองตอบมาสิ1คืออะไรถังมีถังแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกอะไรนะช้อนตวงมีอะไรอีกถ้วยตวงอะไรอีกกระบอกตวงสุดท้ายคือเครื่องตวงน้ำมันแล้วน้ำที่เราจะตวงให้มันหยดลงมาเนี่ยมันเป็นของแข็งหรือของเหลวของเหลวแล้วเครื่องตวงแบบไหนที่มันใช้หรือเหมาะสำหรับของเหลวคะแบบไหนถ้วยตวงถ้วยตวงก็ได้มีอะไรอีกไหมที่มันเหมาะกับของเหลวกระบอก